สวัสดีครับผมชื่อนารนพรสุวรรณะเลขที่25ครับสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวโรชาธนพิรุณเลขที่34ค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเครื่องบินจากกระป๋องน้ำอัดลมกันนะคะ